ค้าเนี่ยเวลาที่ใช้งานสมาร์ทโฟนเนี่ยเขาก็จะใช้โซเชียลใช้แชทใช่ไหมครับหรือว่าบางทีก็ซื้อของใน IG หรือว่าทำอะไรต่างๆที่อยู่บนโลกของโซเชียลเน็ตเวิร์กนะครับเราก็รู้สึกว่าทุกวันนี้เมื่อเป็นอย่างนี้เราอยากที่จะให้ MyX ของเราเข้าไปมีส่วนในการช่วยเขาที่ตอบโจทย์เขาแล้วทำให้ชีวิตเขาดีขึ้นง่ายขึ้นอย่างทุกวันนี้เราก็จะใช้ Facebook กันอยู่ใช่ไหมครับเวลาที่เราเข้าไปเนี่ยแล้วเราอยากจะโพสต์สเตตัสเนี่ยลองคิดดูเลยครับว่าสมมตินะเรากดที่คิวฟอนต์เราสามารถเลือกฟอนต์สวยๆที่มันไม่มีคนโพสต์นะครับเราสามารถเลือกฟอนต์ที่เราต้องการนะครับแล้วเราก็สามารถพิมพ์เข้าไปได้เลยว่าเราอยากจะโพสต์เรื่องอะไรมันก็จะไปโชว์เป็นฟอนต์ให้เห็นเลยว่ามันออกมาเป็นแบบไหนนะครับนอกจากนั้นเนี่ยยังไปเลือกที่ตัวของ Text Art นะครับเราสามารถเลือกได้อีกอย่างวันนี้วันจันทร์ผมอาจจะอยากสวัสดีวันจันทร์กด Status ผมก็สามารถที่จะกดเลือกได้แบบง่ายๆอย่างนี้เลยสังเกตว่าเวลาเรากดตัวเลขมันจะเป็นแนวนอนไปทางยาวๆใช่ไหมครับมันค่อนข้างพิมพ์ลำบากหรือว่าจริงๆจะขอตัวเลขเลือกอะไรก็ตามคีย์บอร์ดเราจะเป็นแนวนอนแบบนี้นะเราสามารถที่จะกดข้างบนนะครับและสามารถเป็นแป้นพิมพ์แบบที่เราถนัดแบบเหมือนกดโทรออกนี้ได้เลยแล้วเราก็สามารถที่จะบอกได้เลยว่านี่เบอร์อะไรนะครับแล้วก็ส่งออกไปที่ไลน์ได้ทันทีนะครับเราสามารถมีเครื่องคิดเลขที่อยู่บนมือพิมพ์ของเราได้เลยนะครับเช่นอันนี้ผมยกตัวอย่างผมอยากจะลดราคาให้เขาสัก 6% แล้วกันผมก็สามารถกดเครื่องคิดเลขบนนี้นะครับแล้วก็รู้ราคาแล้วว่าโอเคผมเสนอเขาได้เท่าไหร่แล้วผมก็สามารถพิมพ์ได้เลยว่าให้ที่611 บาทนะครับนี่นะครับซึ่งมันกลายเป็นว่ามันเป็นประโยชน์ก็คือเราไม่จำเป็นต้องออกไปข้างนอกเลยเพราะเราสามารถที่จะใช้เครื่องคิดเลขคำนวณราคาต้นทุนหรืออะไรต่างๆของเราได้ทันทีนะครับซึ่งปัจจุบันนี้เราให้เครื่องคิดเลข2 เครื่องเลยนะครับสามารถคิดได้ทั้งต้นทุนและคิดทั้งเรื่องของ margin อะไรต่างๆได้หลังจากนั้นพอเขาตอบตกลงมาแล้วนะครับเรายังสามารถบอกโอเคงั้นโอนเงินมาเลยที่ไหนโดยที่ไปใช้ฟังก์ชันของ Quick Text ซึ่ง Quick Text ตรงนี้จะเป็นข้อดีก็คือว่าอะไรที่เราพิมพ์บ่อยๆเราไม่ต้องมานั่งพิมพ์ซ้ำๆอยู่เราก็สามารถที่จะบอกให้เขาโอนเงินให้เราได้ทันทีที่เลขบัญชีไหนอะไรต่างๆได้เลยนะครับอันนี้ก็เป็นตัวอย่างหนึ่งที่ทำให้ชีวิตเราสะดวกขึ้นง่ายขึ้นในการใช้งานของ MyX Keyboard ครับพวกเราเวลาเราเล่น YouTube ใช่ไหมครับเราก็จะเป็นกังวลนิดนึงว่ามัน Data เรามีเหลือเท่าไหร่จะเล่นสตรีมมิ่งเนี่ยมันพอเพียงไหมนะครับเนี่ยเวลาเราอยู่ใน YouTube เราสามารถที่จะกดนะครับแล้วก็สามารถกดปุ่มที่ MyX นะครับแล้วเลือกกด Usage เพื่อดูได้เลยว่าตอนนี้ Data อินเทอร์เน็ตเราเหลือเท่าไหร่เพียงพออย่างนี้สบายแล้วก็สามารถที่จะดูวิดีโอที่เราต้องการได้ทันทีนะครับก็อยากให้มาใช้ MyX Keyboard กันนะครับเพราะว่าเราก็อยากจะทำอะไรใหม่ๆให้กับลูกค้าใช้แล้วก็ทำให้ชีวิตของลูกค้าดีขึ้น